รียมตัวระวังตัวเช็คตั้งด่านใช้มาตรการใช้อำนาจจัดการพบทอดสะพานด้วยการตัดไฟเจอดาวยั่วต้องรีบสกัดให้มันชะงัดให้ทีสถานถ้ายังตามมารังควานให้จัดการตอกหน้าต่อไปเจอดาวยั่วต้องรีบขจัดให้มันชะงัดต้องเอาให้อายอย่าไปมัวเกรงใจถ้าเกิดเสียแฟนไปช่วยไม่ได้นะถ้าไม่อยากจะเสียของรักต้องรีบผ่อนเบาไม่ให้มันหนักระแวดระวังหัวอกหัวใจความรักจะได้ไม่ต้องเสียหลักก่อนแฟนจะหายก็ต้องล้อมรั้วและไม่ต้องกลัวว่าอกจะหักพวกดาวยั่วแฟนชาวบ้านอย่าปล่อยผ่านต้องจัดให้หนักเตือนมาเตือนให้ทราบกันหน่อยมาพักนี้มันเริ่มเจอบ่อยก็ประมาณว่าฉันใส่สร้อยเจอบางคนจ้องจะเอาสร้อยเล่นดึงจากคอทั้งที่ห้อยอยู่เคยควงแฟนไปเที่ยวในผับพอลุก